สวัสดีครับกับผมนายก็คุณเจษฐนันท์วันนี้จะมาประกอบคอมโดยใช้โปรแกรม QC Building Simulator นะครับอืมพอเข้ามาในโปรแกรมก็จะสอนวิธีการติดตั้งนะครับอย่างแรกให้เราถอดเคสออกก่อนครับทั้งสองข้างเลยขันน็อตนะครับแล้วก็ติดตั้ง power supply นะครับขันน็อตให้เรียบร้อยก็ติดตั้งเมนบอร์ดนะครับเราก็ถอดน็อตออกก่อนแล้วก็ต่อสายครับต่อไปเราก็ติดตั้ง CPU นะครับต่อไปเราก็ติดตั้งการ์ดจอนะครับ แล้วก็ใส่แรมลงไปแล้วก็ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับก็ต่อสายแล้วก็ปิดฝาเคสให้เรียบร้อยครับต่อไปเราก็มาเสียบสายใส่เมาส์ใส่แป้นพิมพ์นะครับแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ